สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านสำหรับคนเล่นของหรือพวกพรานป่ารุ่นเก่าคงจะเคยได้ยินชื่อของเครื่องรางอาถรรพ์ชนิดหนึ่งที่หายากยิ่งกว่างาช้างทั่วไปสิ่งนั้นเรียกว่าขนายช้างขนายคืองาขนาดเล็กและสั้นที่งอกออกมาจากช้างสีดอหรือช้างพังเพศเมียมักมีลักษณะกึ่งงากึ่งกระดูกซ่อนอยู่ใต้ริมฝีปากคนโบราณเชื่อกันนักหนาว่าขนายช้างคือของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวเป็นเลิศทางด้านมหาอำนาจเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงแต่กฎเหล็กข้อหนึ่งที่คนเล่นของรู้ดีขนายช้างที่จะเป็นมงคลและทรงอานุภาพที่สุดคือขนายที่ช้างสลัดทิ้งเองหรือตกทอดมาจากช้างที่สิ้นอายุไขตามธรรมชาติเท่านั้นหากได้มาด้วยการเบียดเบียนหรือพรากชีวิตจากของมงคลจะกลายเป็นของต้องคำสาปที่เรียกหาความตายมาสู่ผู้ครอบครองทันทีแต่ความโลภไม่เคยปราณีใครเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นในป่าดงดิบแถบชายแดนเมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นตำนานการล่าที่จบลงด้วยความตายและความน่าสะพรึงกลัวของอาถรรพ์ป่าพรานยอดและสมุนอีก3 คนคือกลุ่มพรานใจบาปที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมพวกมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่สนกฎกติกาของป่าเมื่อมีใบสั่งซื้อขนายช้างในราคางามลิบลิบจากนายทุนพวกมันจึงจัดเตรียมปืนไรเฟิลอานุภาพสูงเดินทางล่วงล้ำเข้าไปในเขตป่าอาถรรพ์เขตห่วงห้ามที่ชาวกะเหรี่ยงละวาดต่างขนานนามว่าหุบเขาพญาช้างหลังจากแกะรอยอยู่3 วัน 3 คืนพวกพรานยอดก็พบเป้าหมายมันคือช้างพังวัยกลางคนตัวหนึ่งกำลังยืนกินโป่งดินอย่างสงบหากสังเกตให้ดีที่โคนงวงของมันมีก้อนสีงาช้างขนาดเท่าง่ามมือโผล่พ้นริมฝีปากออกมานั่นคือขนายช้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดแทนที่จะรอหรือใช้วิธีทางไสยเวทตามธรรมเนียมพรานยอดกลับเสยะยิ้มยกปืนประทับบ่าเสียงปืนแผดก้องทำลายความสงบสุขของป่าดงดิบกระสุนเจาะเข้าที่จุดตายช้างพังผู้โชคร้ายแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานมันพยายามตะเกียกตะกายหนีแต่กระสุนแล้วนัดเล่าก็พุ่งทะลวงร่างจนในที่สุดร่างมหึมาก็ล้มตึงลงกับพื้นดินเลือดสีแดงฉานไหลซึมย้อมโป่งดินจนกลายเป็นสีสนิมพวกพรานใจเหี้ยมหัวเราะร่าวิ่งกรูเข้าไปหาร่างที่ยังกระตุกเฮือกสุดท้ายพรานยอดเงื้อมีดอีเหน็บเล่มคมสับและชำแหละลงไปที่ริมฝีปากของช้างอย่างไม่ปราณีเลือดสาดกระเซ็นเปื้อนใบหน้าของมันก่อนที่มันจะกระชากขนายช้างขนาดเท่าง่ามมือที่ชุ่มไปด้วยเลือดออกมาชูขึ้นราวกับเป็นถ้วยรางวัลของดีไม่ต้องรอให้ร่วงหรอกเว้ยตัดเอาตอนมันตายโหงนี่แหละคลังนักพรานยอดตะโกนก้องป่าโดยไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นคือการเปิดประตูสู่นรกคืนนั้นขณะที่พวกพรานตั้งแคมป์ฉลองชัยชนะบรรยากาศรอบๆก็เริ่มเปลี่ยนไปป่าที่เคยมีเสียงจิ้งหรีดเรไรกลับเงียบสงัดลงอย่างผิดปกติเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นลมหนาวพัดกันโชกมาพร้อมกับกลิ่นสาบสางที่รุนแรงจนน่าสะอิดสะเอียนกลิ่นสาบช้างจู่ๆไฟในกองไฟก็ดับวูบลงเหลือแต่เท่าฐานสีแดงฉานหมอกหนาทึบสีขาวหม่นเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมแคมป์อย่างรวดเร็วสมุนคนหนึ่งคว้าปืนลูกซองขึ้นมาด้วยความสั่นกลัวลูกพี่แผ่นดินมันสั่นตึ้งตึ้งตึ้งเสียงฝีเท้าหนักทึบดังก้องมาจากความมืดไม่ใช่ฝีเท้าของช้างตัวเดียวแต่มันคือเสียงของช้างทั้งโขลงที่กำลังเดินหน้ากระดานเข้ามาต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงสนั่นหวั่นไหวราวกับมีรถแท้งบุกทะลวงป่าและเหนือสิ่งอื่นใด
ปรากฏร่างเงามหึมาของสิ่งมีชีวิตที่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าพญาช้างสารเจ้าแห่งโขลงช้างและวิญญาณแห่งป่าดงดิบร่างของมันสูงใหญ่เทียมยอดไม้ไผ่ผิวสีเทาเข้มกลืนไปกับความมืดงาทั้งสองข้างยาวโค้งจดพื้นดินและดวงตาของมันทอประกายสีแดงก่ำราวกับเพลิงเพชฌฆาตที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นยิงมันพรานยอดตะโกนสุดเสียงแต่ทว่าอาถรรพ์ป่าได้สำแดงฤทธิ์ปืนทุกกระบอกที่สับไกกลับมีแต่เสียงแฉะกระสุนด้านสนิทแม้แต่ดินปืนก็ไม่ทำงานสมุน2 คนแรกถูกงวงมหึมาตวัดรัดร่างรัดจนกระดูกแหลกเหลวขาดที่ก่อนจะถูกเหวี่ยงอัดกับต้นไม้ใหญ่จนสิ้นใจอย่างน่าสยดสยองสมุนอีกคนที่พยายามวิ่งหนีถูกโขลงช้างที่โกรธเกรี้ยวพุ่งเข้ากระทืบจนร่างแบนราบจมดินเหลือเพียงพรานยอดที่บัดนี้ขาทั้ง2 ข้างอ่อนแรงสุดลงนั่งคุกเข่าต่อหน้าพญาช้างสารมือของมันยังคงกำขนายช้างเปื้อนเลือดเอาไว้แน่นชาพญาช้างสารก้าวเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆมันแผดเสียงกึกก้องกำปนาตสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งป่าเป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความร้าวรานและโกรธาพรานยอดพยายามจะประนมมือร้องขอชีวิตแต่ช้าไปแล้วท่อนขามหึมาของพญาช้างสารยกขึ้นสูงก่อนจะกระทืบลงมากลางร่างของพรานใจบาปปิดบัญชีหนี้เลือดอย่างสาสมเมื่อการชำระแค้นจบลงโขลงช้างต่างพากันสงบนิ่งพญาช้างสารก้มหัวลงต่ำมันค่อยๆใช้งวงที่แสนทรงพลังและนุ่มนวลคีบหยิบขนายช้างที่หลุดร่นจากมือของพรานยอดขึ้นมาอย่างทนุถนอมมันหันหลังกลับแผดเสียงร้องยาว1 ครั้งราวกับเป็นการสั่งการโขลงช้างทั้งหมดเดินตามพญาช้างสารหายลับเข้าไปในม่านหมอกมุ่งหน้าสู่หุบเขาลึกดินแดนที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยเข้าไปถึงสุสานช้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับที่ซึ่งกระดูกทุกชิ้นงาทุกกิ่งและขนายทุกอันจะถูกนำกลับคืนสู่ผืนดินคืนสู่เผ่าพงและบรรพบุรุษเพื่อให้วิญญาณของช้างพังผู้โชคร้ายได้หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความโลภของมนุษย์และได้พักพิงอย่างสงบตลอดกาลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีพรานคนใดกล้าย่างกรายเข้าไปในหุบเขาพญาช้างอีกเลยตำนานของขนายอาถรรพ์แห่งป่าดงดิบยังคงเป็นเครื่องเตือนใจคนเล่นของและพรานป่าทุกคนว่าธรรมชาติมีกฎเกณฑ์ของมันสิ่งใดที่เบื้องบนไม่ได้ประทานให้อย่าได้คิดช่วงชิงมาด้วยเลือดและน้ำตาเพราะท้ายที่สุดแล้วธรรมชาติจะทวงคืนทุกสิ่งอย่างสาสมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ